Mana-mana kan pening kita jam ni balik macam ni. Tak nampak gambar. Tengah dah Nampak tulisan.ข่าวเศรษฐกิจวันนี้ชาวบ้านแฮปปี้ขี่เวฟเซฟตังค์ เศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ต้องเวฟ ต่อให้น้ำมันแพง ลั่น พร้อมสู้ เพราะขี่เวฟประหยัดจริง ใครๆก็รักเวฟคันนี้ มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด